ครับสำหรับจุดนี้นะฮะก็จะเป็นตลาดที่ขายอาหารทะเลนะฮะเป็นอาหารสดนะครับก็จะเป็นหมึกนะฮะหมึกตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงแล้วนะฮะนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะมาจากในที่ไปเที่ยววัดเที่ยวอะไรกันมานะฮะก็จะอันนี้นะฮะก็จะเป็นปูนะฮะโลประมาณ380นะครับเป็นปูไข่นะฮะวันนี้น่าจะติดแล้วล่ะวันนี้น่าจะติดแล้วอันนี้ก็จะเป็นหอยลายนะฮะหอยนานาชนิดนะครับส่วนใหญ่ตลาดนี้นะฮะก็จะเป็นอาหารสดทั้งหมดเลยนะครับที่มาจากทะเลสดๆนะฮะอันนี้จะเป็นหอยนางรมนะฮะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2โซนนะครับจะเป็นอาหารแห้งก็มีนะฮะพวกกุ้งพวกบึกนะฮะอันนี้เป็นแมงดาอะไรครับแมงดาจานค่ะอ๋อแมงดาจานนะฮะ250นะครับอันนี้แม่ค้าน้ำเล็กกับธรรมดามันต่างกันน้ำมันคืออะไรถามถึงอะไรค่ะเนี่ยอันนี้หอยเลี้ยงก็ได้มีน้ำเยอะอันนี้นะฮะก็จะร้านนี้นะฮะก็จะเป็นของฝากนะครับมีนานาชนิดนะครับมาเปิดฟรีไหมครับหัวละ80 บาทเลยนะครับกุ้งอันนี้500นะครับ
ยังมีชีวิตอยู่นะฮะกุ้งยังเป็นอยู่นะครับโอเคครับ